ราวแสงโสม 11.5 ปีกับ3เรนเจอร์แจกฟรีตะลุยด่านยาก205ถึง216แม้จะเจอด่านที่ยากที่สุดอย่าง213ก็ไม่มีวันจะต้องเล่นอย่างไรกันบ้างสวัสดีครับมาพบผมไมโครชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมหลายเรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเปลี่ยนกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับหลังจากที่ ID หลักเราได้จัดเจ้าบาวแสงโสมมาไปที่เรียบร้อยนะผมขออนุญาตจับลงทีมในช่องว่าง5ตัวที่ยังเหลืออีก1ที่ไปเลยผมในการตะลุยสเตจหลักระดับยากเพราะอะไรรู้ไหมปกติเนี่ยที่เราใช้เรนเจอร์แจกฟรีอย่างเจ้าซารีดาวินชีในการก๊อปปี้เห็ดพิษในการสตันนะครับผมรวมทั้งถึงเจสสิก้าในการลดหลบต้านเพื่อให้เจ้าเซลลี่ดาวินชีก๊อปปี้ได้ง่ายขึ้นหรือเห็ดพิษสตันได้มากยิ่งขึ้นแต่มันก็ยังไม่เพียงพอครับผมสำหรับการปั่นป่วนศัตรูเพราะว่ายิ่งด่าสูงมากขึ้นยิ่งมีความยากมากยิ่งขึ้นโดยเราสามารถเช็คสเตตหลังบ้านได้นะครับจะเล็งเห็นได้เลยว่าเรนเจอร์ศัตรูเนี่ยเริ่มมีความสามารถแปลกๆใหม่ๆอย่างเห็นได้ชัดผมยกตัวอย่างเช่นคอมโบตัดแร่ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะถ้าหากศัตรูปล่อยมาเยอะเนี่ยเราแร่หายเลยก็มีนะครับและมันไม่ใช่มีความสามารถเดียวไงมันดันมาคู่กับการลำนำเย้ายวนด้วยทำให้หลายๆคนเนี่ยใช้ตัวลำแล้วไม่ผ่านอยู่เหมือนกันนั่นเองเนาะรวมกระทั่งถึงการเปลี่ยนรูปร่างจากเจ้าเจม่วงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับไม่สามารถเสกได้นะครับเพราะว่าโอกาสการติดพวกนี้มัน 100% สำหรับการลำนำแล้วก็การเปลี่ยนร่างนั่นเองเนาะและไอ้พวกบ้านี้เนี่ยมันยังมีสกิลโจมตีทะลุอมตะคู่กับกระเด็นอีกหลายตัวด้วยนั่นเองครับดังนั้นแล้วค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับผมและยังไม่พอยังมีหยุด5วิจากโค้งแรกติดมาด้วยอีกนั่นเองนะครับและแค่นั้นก็ยังไม่พอจะเห็นได้ว่าสแตทหลังบ้านครับผมหลบสกิลต้านสกิลยังคง 95% ครับผมจุดอ่อนยังคงเป็นการตีปกติเพราะว่ามันหลบหลีกสูงสุดเพียงแค่ 30% เท่านั้นเนาะแต่ก็ใช่ว่าจะตีเข้าเพราะว่าค่าพลังป้องกันกายเนี่ยสูงกว่าพลังชีวิตซะอีกนะครับผมฉะนั้นแล้วกว่าจะตีตายได้เนี่ยต้องใช้จำนวนการตีคริค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับผมแม้จะเป็น power ก็เอาลงค่อนข้างที่จะลำบากโน้ตและฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังมีสกิลมูฟไปข้างหลังอยู่เหมือนเดิมในทุกๆด่านด้วยนั่นเองครับสำหรับเจ้าตัวสปริงตัวนี้ผมก็เลยต้องการเรนเจอร์ตัวป่วนเป็นหลักเพิ่มเข้ามาในทีม5ตัวที่เราใช้กันในโค้งแรกนั่นเองเนาะและเจ้าบราวแสงโสมตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนั่นเองนะครับผมหลายคนถามว่าแล้วแบบนี้ดาเมจพี่จะพอเหรอแทบจะไม่มีตัวดาเมจเลยนะไม่ต้องห่วงครับผมเรามีดาวินชีอยู่เท่ากับเรามีเรนเจอร์ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวเราหวังพึ่งจากดาเมจพวกตัวที่เราก๊อปปี้มาก็ได้เองเนาะเน้นป่วนสตันให้มันหยุดอยู่กับที่เท่านั้นเองแล้วก็หวังพึ่งดาเมจเจ้า power เพิ่มเติมนั่นเองครับผมดังนั้นแล้วในทีมของเรามีดาเมจเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่เหลือเน้นป่วนเป็นหลักนั่นเองครับโดยเรามาเริ่มกันจากด่าน205ด่านแรกประจำโค้งสุดท้ายนะครับผมซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าหากใครยังไม่ผ่านด่านไหนสามารถเอาสูตรบัคอมตะไปช่วยใช้ได้เนาะใครยังไม่รู้ว่าสูตรมันเป็นอย่างไรครับผมย้อนกลับไปดูด่านโค้งก่อนหน้านี้นั่นเองครับมีการสอนไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะกดในช่วงที่อมตะกำลังจะหมดแบบนี้เนี่ย7 วินับกันไปนะครับผมและมันก็จะทำให้เพื่อนของเราที่ส่งออกมาเนี่ยติดอมตะตลอดถาวรยันจบเกมนั่นเองนะครับผมและอย่างนี้เป็นยังไงครับโอ้โหเราซัดไอเทมจนเกลี้ยงแล้วศัตรูก็ยังเดินหน้าตาเฉยเลยแต่ว่าเรามีเจ้าแครอทไงกระโดดไปคำหน้ารับดาเมจไม่พอครับผมสตันให้ทีมของเราเล่นได้ง่ายมากขึ้นและดูเสกกองหลังเราครับผมสะสมกันเป็นฝูงครับผมและเริ่มปิดจ็อบปิดจบฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีครับผมและมีการผลักการเดินรัวๆจากความสามารถของเจ้าแครอทกันด้วยนะครับผมนี่เรียบร้อยป้อมแตกครับผมไม่ต้องเก็บกวาดหมดแค่น็อกแบ็กรัวๆก็ชนะได้แล้วครับโอกาสการติด 90% สุดยอดจริงๆครับผมผ่านไปก่อน1ด่านแรกครับถัดมาครับผมด่านที่206ครับด่านที่2คิดว่าน่าจะสบายๆชิวๆเหมือนกับด่านแรกเนาะและความกว้างของด่านนี้กว้างหรือเปล่าโอ้กว้างอยู่นะพอสมควรโดดกันไปเหมือนเดิมรับจรวดและกลุ่มหลังเราจะได้มีพื้นที่ในการยืนและสร้างกลุ่มได้นั่นเองครับผมก๊อปปี้สตันกันไปนะไม่ต้องหวังพึ่งดาเมจฝั่งเราเองหวังพึ่งฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับผมก๊อปกันรัวๆนะเจสสิก้านะผู้ปิดทองหลังพระผมลดหลบลดต้านได้เป็นอย่างดีครับทำให้เราทั้งก๊อปทั้งสตันได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับผมดึงศัตรูมาเป็นพักพวกครับและกระเด็นกันรัวๆอีกเช่นเคยครับผมแบบนี้น่าจะไม่ต้องฆ่าหมดทีมหรือเปล่านะนี่ครับกระเด็นไปหลังป้อมแล้วผมเพราะว่าตัวที่เราบอกไปจากที่เราดูข้อมูลศัตรูเมื่อสักครู่นี้เห็นได้ว่ามันเป็น
สายไหวพริบนั่นเองครับผมและเรียบร้อยป้อมแตกจากความสามารถของแครอทผักกระเด็นรัวๆนั่นเองครับผมไม่ได้ยืนเล่นเลยนะจบกันไป2ด่านชิลเลยไหมเห็นไหมบอกแล้วนะครับเจ้าบราวน์แครอทนี่ถึงแม้ PVP อาจจะไม่ได้ดุดันขนาดนั้นแต่หมวดอื่นๆมันทำหน้าที่ของมันได้เป็นอย่างดีครับผมลุยกันต่อครับด่านที่3กันบ้างนะครับผมของโค้งหลังนี่ครับกระโดดกันรัวๆจากสกิลบัฟส่งเพื่อนไปนะโอ้แต่ว่าหลักๆนี่ตัวที่โดนสุ่มส่งไปนี่คือจะเป็นตัวมันเองนะไม่มีแบบว่าตัวแปลกประหลาดกองหลังของเราก็ยังไม่เห็นนะครับผมดีแล้วนะถ้าส่งกองหลังไปนี่เราจะได้สะสมตัวเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเหมือนตัวที่ถูกก๊อปปี้มาจากดาวินชีจะโดนสกิลบัฟแล้วไม่ถูกส่งไปข้างหน้านะผมน่าจะเป็นเฉพาะพวกเดียวกันเองเท่านั้นนะครับดูดิไม่มีตัวก๊อปปี้กระโดดข้ามไปเลยนะครับเป็นข้อมูลอย่างดีอีก1อย่างนะผมเผื่อบางคนสงสัยว่าก๊อปปี้ไปแล้วสามารถส่งไปข้างหน้าได้หรือเปล่าก็อย่างที่เห็นเลยนะครับไม่มีนะมีแต่เจ้าแครอทกับพาวเวอร์นี่แหละที่มีสิทธิ์โดนบัฟและถูกสุ่มไปกลุ่มหน้าเนาะแต่ว่าแครอทเราปล่อยมาเยอะไงนะครับแล้วก็มันยืนเคียงข้างกันค่อนข้างที่จะเยอะมันก็เลยดูว่าแครอทเนี่ยกระโดดเป็นหลักโนพาวเวอร์ก็จะโดดน้อยๆหน่อยนะครับผมและยังไงต่อดีจังหวะนี้ไม่ต้องตีจนจบอีกแล้วป้อมแตกก่อนนะครับผมเพราะว่ากระเด็นรัวๆอีกเช่นเคยครับโอ้โหทำได้ดีจัดๆนะชนะหมูมากเลยตั้งแต่มีบราวน์แครอทของเรานะบราวน์แสงโสมค่อนข้างแบกอยู่นะสเตจระดับยากใครไม่ผ่านเนี่ยเปิดมันมาใช้ดีมากๆเนาะเพราะว่ามันไม่ต้องมีการเสกศัตรูเปลี่ยนร่างหรือว่าการลำนำที่ศัตรูมีต้าน100แล้วเราต้องไปนั่งลุ้นบางตัวที่มันไม่มีความสามารถมากันนั่นเองนะครับผมอันนี้เราสตันรัวๆผักกระเด็นได้รัวๆแล้วก็ใช้ดาวินชีก๊อปอย่างเดียวนะครับผมถ้าไม่ผ่านก็ใช้สูตรบัคอมตะได้แต่ถ้ายังไม่ผ่านอีกก็ต้องเล่นหลายๆรอบหน่อยนะครับผมมันจะมีบางจังหวะที่เราสามารถลงล็อกพอดีแล้วก็เอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองครับใช้ความอดทนขยันกันหน่อยนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดไอเทมให้ตรงจังหวะด้วยนะครับและยังไงดีรอบนี้เริ่มมีตัวตึงๆเพิ่มมากขึ้นสำหรับศัตรูแต่ว่าเรายังไหวสบายๆชิวๆนะเพราะว่าสร้างกองกำลังได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วยังไงนี่กำลังจะเอาสกิลโดนสตันจากเจ้าแครอทของเราครับผมสวยมากครับแหนยังไงเริ่มดันมาแล้วครับผมเริ่มดันกลับมาถึงหน้าบ้านแล้วจังหวะนี้ผักกระเด็นรัวๆจากความสามารถก็ดีอยู่โดดไปโอ้โหตัวข้างหน้าสุดนี่ถึกมากเลยเนี่ยไอตัวสีขาวๆนะครับผมกว่าจะตีตายเมื่อกี้นี้เนี่ยดูดิทางคริสตีรัวๆขนาดตีเข้าตลอดนะยังไม่ตายเลยนะครับผมค่อนข้างถึกเป็นพิเศษนะและยังไงดีเลือดป้อมลดไปครึ่งหนึ่งและเรียบร้อยครับผมไม่ต้องฆ่าหมดป้อมเหมือนเดิมและด่านถัดมาผมด่านที่209เนาะเข้าใกล้ครึ่งหลังไปทุกทีแล้วนะครับในช่วงครึ่งแรกคงยังไม่มีอะไรด่านนี้ก็น่าจะยังชิลๆอยู่นะครับผมมาถึงกดอมตะไปก่อนเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ส่งไปเลยครับ power แครอทไปรับลงดาเมจอะไรลดระยะสกิลศัตรูทำให้กองหลังเราสร้างกลุ่มกันได้เนาะแต่เหมือนยังเบรกไว้ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เนาะกดแช่กับเมเทโอไปก่อนเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ทำให้ศัตรูเริ่มโดนสตันง่ายมากยิ่งขึ้นจากเจสสิก้นะครับผมดูสิเป็นคอมโบแต่ว่ามันยังมีหลุดสตันมาอยู่ว่ะยังได้อยู่ครับยังพอเบรกได้อยู่เนาะฝั่งเรายังหลบหลีกค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าเราก็ใส่มา100เหมือนกันนะครับผมสำหรับหลบสกิลเนาะส่วนต้านสกิลเราไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับเพราะว่าเรนเจอร์พวกนี้มันเก่าแล้วเนาะยกเว้นพวกตัวใหม่ๆหรือตัวชนนะผมก็ใส่ต้าน100ไว้ก็ดีครับเพราะว่าจะได้โดนทีเดียวไม่ตายนะและยังไงดีครับผมการสตาร์ทรัวๆปั่นป่วนแบบนี้ทำให้ฝั่งเราค่อนข้างได้เปรียบแล้วก็มีตัวแครอทข้าวไปลดระยะสกิลศัตรูทำให้กองหลังเรายืนชิวๆครับผมไม่โดนดาเมจไม่ตายทั้งสิ้นนะและถึงหน้าบ้านป้อมลดไปครึ่งหนึ่งแล้วจากการคริหมู่ครับผมและโทมัสออกมาช่วยแบบนี้น่าจะจบเลยหรือเปล่าหวังว่าจะไม่โดนสวนจากเบต้ายืนไกลของบอทและเรียบร้อยครับผมป้อมแตกแบบไม่ต้องฆ่าหมดเหมือนเดิมรอบนี้คริหมู่ทำได้ดีนะครับไม่งั้นแล้วตานี้น่าจะตึงกว่านี้เยอะนะครับผมฉะนั้น power ก็เป็นตัวที่สำคัญตัวหนึ่งเหมือนกันและมาถึงด่าน210ครับผมตานี้ก็น่าจะยังไม่มีอะไรไหมด่านยังไกลอยู่นะผมคิดว่าน่าจะเหมือนกับที่ผ่านมานะครับและยังไงดีสตันรัวๆกันไปโดดข้ามรัวๆกันไปนะมีใบด้วยนะจากเจสสิก้าน้ำนะครับผมลืมมันไปเลยนะครับนอกจากรถใต้แล้วเจสสิก้าน้ำมีใบด้วยนะครับผมจะได้ช่วยให้ศัตรูตีปกติกันเป็นหลังโน้นแล้วก็ฝั่งเราก็มีบ้าวัตะอยู่ก็เลยตีไม่เข้านั่นเองนะครับและยังไงดีครับสตันก็ทำได้ดีเหมือนเคยนะครับผมแต่ว่าเรายังก๊อปปี้ได้ไม่เยอะมากเพียงพอแบบนี้จะไหวหรือเปล่าด่านนี้เหมือนจะตึงอยู่นะศัตรูหลบสกิลค่อนข้างดุเลยเราก๊อปไม่เข้าเลยว่ะทุกคน
ดูดิก๊อปไม่เข้าจริงๆนะน้อยมากนะผมเริ่มก๊อปเข้าแล้วเพราะว่าเจสสิก้าน้ำติดหัวครับเป็นรูปลูกตาเนาะรถหลบรถต้านก็เลยก๊อปเข้าง่ายเลยนะครับผมก่อนหน้านี้คือก๊อปไม่เข้าเพราะว่าเจสน้ำใส่สกิลไม่ติดนะครับผมและจังหวะนี้ยังไงดีอัดเริ่มถึงหน้าบ้านแล้วครับผมนะจะคริหมู่ป้อมได้หรือเปล่ายังไงเริ่มคริรัวๆแต่ยังไม่โดนบ้านนะครับผมรถหลบรถต้านสตันกันรัวๆแบบนี้น่าจะจบได้ไหมหวังว่าสกิดป้อมแล้วจะไม่ยกขยงกันออกมาอีก1ฝูงแล้วก็สวนเราตายนะครับผมและเรียบร้อยครับผมตานี้ชนะไปก่อนครับโอเคโดยก่อนเราจะไปลุยด่านต่อไปนะผมจากที่เราเล่นด่าน211เมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเจ้าซอรี่เห็ดพิษเนี่ยเราออกสกิลค่อนข้างที่จะน้อยทำให้ปั่นป่วนค่อนข้างลำบากแล้วก็มีสิทธิ์ที่โดนกดดันมาแล้วอาจจะแพ้ได้นั่นเองครับผมก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนเกียร์ช่องสุดท้ายครับเปลี่ยนเป็นกระดิ่งคริสต์มาสเพื่อให้ออกสกิลเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเพราะมีอัตราการใช้สกิลนับรวมกระทั่งถึงเจ้าดาวินชีแล้วก็เจสสิก้าน้ำด้วยผมใส่กระดิ่งทั้งหมดเพื่อเพิ่มอัตราการใช้สกิลนะครับผมและขออนุญาตอีก1อย่างครับผมจะเอาเจ้า power ออกนะครับและเราจะใส่เป็นตัวของเจ้าคางูระมาลงสนามแทนนั่นเองเนาะเพราะอะไรต้องเป็นคางูระนะครับเพราะว่าเราต้องการบัฟรีเซ็ตสกิลครับผมแล้วก็ได้ดาเมจเพิ่มเติมด้วยเนาะใครไม่มีเจ้าคางูระเพิ่งมาเล่นกันใหม่ๆเนี่ยล่าสุดที่มีบัฟรีเซ็ตสกิลก็น่าจะเป็นตัวของเจ้าไทโยนั่นเองนะผมสามารถหยิบจับมาใช้งานได้นะเพียงแต่ว่าของผมเนี่ยยังไม่ได้ใส่เกียร์นะก็เลยขออนุญาตใช้เจ้าคางูระกันไปก่อนละกันนั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วก็ผมเราลุยกันต่อที่ด่าน212กันเลยดีกว่าด้วยเซตใหม่ที่มีบัฟรีเซ็ตสกิลแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้สกิลให้เรนเจอร์เนาะจะได้ออกสกิลปั่นป่วนกันได้แบบเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองและยังไงดีครับผมมาถึงออกสกิลกันรัวๆครับผมสตันใบโอ้โหติดได้ดีจัดนะดีกว่าเมื่อกี้นี้เยอะเลยเห็ดพิษออกสกิลกันรัวๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นและก๊อปแบบความต่างนี่ชัดเจนมากๆครับว่าดูดีขึ้นในการปั่นป่วนทำให้เรามีโอกาสเล่นและง่ายมากขึ้นนะผม212น่าจะปิดจ็อบได้แบบชิลอีซี่เลยหรือเปล่านะบางคนนี่ยังไม่ผ่าน212ก็มีผมลองไปปรับใช้กันดูสำหรับการบัฟรีเซ็ตสกิลแล้วก็ใส่อัตราการใช้สกิลช่วยเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมและยังไงดีแบบนี้ยัดถึงหน้าบ้านฝั่งเรามากันเป็นกองทัพแบบนี้เขาน่าจะไม่มีทางดันออกมาอย่างง่ายดายอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับผมเหลือแค่ปิดป้อมดาเมจทำได้หรือเปล่ายังไงเหลืออีกนิดนึงคริมูไม่มีแล้วนี่หว่าลืมไปก็ว่าทำไมป้อมมันลดช้าจังเลยเนาะมีแค่ไหวพริบตีสเปรดเท่านั้นเพราะว่าเราเอา power ออกไปแล้วนั่นเองเรียบร้อยครับผมชนะไป212ครับผมด่านถัดไปแหละตัวตัดสิน213ทุกคนมีชะงักทุกคนนะครับด่านนี้ตึงจริงๆนะครับผมและเราเอาเซตนี้แหละลุยกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองไหนดูซิว่ามันจะตึงขนาดไหนด่านนี้โอ้โหวิ่งมาเร็วจัดนะโอ้โหและดูทางด้านขวาบนผมแร่ธาตุเราโดนตัดแร่รัวๆครับศัตรูปล่อยเร็วมากๆผมมีหน้าแล้วทำไมด่านนี้มันถึงตึงกว่าชาวบ้านเขานะครับคอมโบศัตรูติดเร็วและหยุด5วิก็มาด้วยครับผมศัตรูเขามากันเป็นขยงครับผมอย่างกระบอก PVP ช่วงโหดนะแต่ว่าเรามีบัฟรีเซ็ตครับผมแล้วก็เพิ่มอัตราสกิลมาเรียบร้อยแล้วกันไว้ก่อนดีกว่ามาแก้ทีหลังครับผมและเหมือนเราจะพอต้านไว้อยู่นะครับแต่ว่าเราก็โดนสวนแตกเหมือนกันว่ะเพราะว่าศัตรูไม่ใช่ทุกตัวที่โดนสตันและโดนปั่นป่วนให้ออกสกิลไม่ได้ยังมีตัวเรดรอดอยู่เองครับผมและแครอทโดดไปก็คือแตกทันทีครับผมและยังมีตัวเหลือรอดอยู่บ้างนะครับก็ยังดีนะช่วยลดระยะสกิลศัตรูทำให้กองหลังเราสร้างกลุ่มได้อยู่บ้างและจังหวะนี้เริ่มตีโต้คืนครับเพราะว่าเราก๊อปมาเยอะสตันกันรัวๆมีพื้นที่ยืนครับผมจังหวะนี้แครอททำได้ดีมากๆทุกตัวมีความสำคัญหมดนะครับในการชนะด่านนี้ผมดังนั้นแล้วใครจะเล่นพยายามทำให้เหมือนผมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือขาดไม่ได้ครับโดนแน่นอนไม่งั้นแล้วผมบอกเลยด่านนี้ผ่านไม่ได้แน่นอนครับถ้าไม่มีโดนแน่นอนนะมันต้องใช้ความพยายามขั้นสูงจริงๆในการปล่อยตัวเยอะๆนะครับผมแล้วก็ใช้บัคอมตะช่วยเนาะแบบนั้นก็ยังมีสิทธิ์ที่จะผ่านอยู่แต่ว่าค่อนข้างยากนะผมถ้าไม่มีโดนแน่นอนจริงๆนะฉะนั้นแล้วพยายามไปหาโดนแน่นอนมาครับถ้าอยากจะผ่านได้แบบชิลๆนะครับผมขนาดอันนี้ใส่จัดเต็มนะยังลำบากเลยนะครับผมด่านนี้ตึงของจริงว่ะแต่ว่าเราน่าจะผ่านตั้งแต่รอบแรกเลยหรือเปล่าจังหวะนี้และเรียบร้อยครับผมชนะกันไป243ที่ว่ายากที่สุดครับผมไม่ต้องใช้บัคอมตะด้วยซ้ำไปนะโอ้โหเซตนี้แหละของแท้ว่ะฉะนั้นแล้วถ้าผ่านด่านนี้ด่านต่อๆไปน่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับผมฉะนั้นไปกันต่อครับ214ครับผมน่าจะไม่ยากแล้วใช่ไหมเพราะว่าคนพูดถึงกันแค่213เท่านั้นเองหรือว่าด่านนี้จะยากตามด้วย
โอ้โหวิ่งมาเร็วเหมือนเดิมเลยว่ะอะไรวะเนี่ยนึกว่ายากด่านเดียวเหมือนจะยาก2ด่านนะครับผมแต่ว่าด่านมันก็สั้นพอๆกับเมื่อกี้นี้ไหมจำไม่ได้เหมือนกันให้เมื่อกี้นี้ไม่ทันได้มองนะครับผมมัวจะกดปล่อยตัวแล้วยังไงดีครับผมสกิลโดนกันรัวๆครับเจ็ตน้ำติดรถหลบรถต้านสตันแม่นจัดแล้วก็ก๊อปปี้รัวๆมีพื้นที่ยืนนะครับสร้างกลุ่มเร็วจัดสำหรับฝั่งเรานะนี่ขนาดไม่มีโคนเพื่อนพัดเหมือนกับเจ้าไทโยนะเนี่ยโอ้ยังทำได้ดีมากเลยของสำหรับบัฟรีเซ็ตสกิลนะจำเป็นจริงๆครับในช่วงโค้งหลังของเศษหลักระดับยากนี้นะครับผมโอ้โหยังไงดีถึงหน้าบ้านแล้วครับผมสตันกันรัวๆแบบนี้น่าจะจีเลยหรือเปล่าสกิดป้อมทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่าไหวพริบมันตีสเปรดได้นั่นเองนะครับผมไม่มี power ก็เลือดป้อมลดน้อยหน่อยนะครับแต่เรายังมีผักกระเด็นรัวๆจากความสามารถเจ้าแครอทเนาะดูดิไอตัวป้อมปืนนะครับมันกระเด็นรัวๆเพราะว่ามันสายไหวพริบนะครับแล้วยังไงดีป้อมลดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมศัตรูยังตายไม่หมดเลยมันจะถึกไปไหนวะเนี่ยแล้วยังไงอีกนิดนึงค่อยๆลดอึดใจเดียวเรียบร้อยครับผมโอ้โหดีนะนึกว่าจะโดนสวนมาไม่สวนนะผมชนะได้อยู่ผ่านไปก่อนครับผม214ถัดมารองด่านบอสแล้วครับผม215นั่นเองครับผมจัดไปปล่อยไปเหมือนเดิมครับผมด่านนี้โอ้โหเฮ้ยสั้นเท่าเดิมเลยโอ้และมาถึงยัดถึงหน้าบ้านเราเร็วเหมือนเดิมครับผมแร่ธาตุตัดแร่อะไรติดเหมือนเดิมหยุด5วิก็ยังมีตึงหมดเลยเนี่ยเอาจริงๆแค่213มันเป็นชั้นแรกสุดที่เราจะเจอนะครับผมว่าตึงทุกด่านเลยนะ213 214 215และน่าจะ216ด้วยแต่ว่า216น่าจะเบาลงหน่อยเพราะว่าด่านมันยาวขึ้นเนาะปกติด่านบอสมันมักจะยาวเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าไม่ขนามือเราก็ผมเพราะว่าเราใช้กองทัพที่จัดสรรมาอย่างดีนะครับผมแบบนี้ถึงหน้าบ้านอีก1ครั้งครับผมโอ้โหและตัวนี้มันบ้าเลยเนี่ยยืนทนอยู่ตัวเดียวเนี่ยรับดาเมจชิวๆเลยเจ้าหมีด้วยเนี่ยหรือเจ้าปลาหมึกที่เราทำดาเมจใส่อยู่เนี่ยนะครับเจ้าปลาหมึกนะครับผมที่เราก็มาใช้นะฝั่งศัตรูก็ใช้อยู่แล้วก็ถึกทนเหลือเกินนะแต่ว่าไม่เป็นผลครับผมจังหวะนี้เรายัดถึงบ้านแล้วนะครับผมเลือดป้อมลดกันแบบควบห้ามและจากนั้นชนะอย่างแน่นอนครับผมรับของรางวัลกันไปเพิ่มเติมด่านนี้ได้กบดำไว้สำหรับด่านรองบอสผมกำลังขาดพอดีเลยและมาถึงด่านบอสครับ216ยังใช้เซตเดิมครับผมด่านน่าจะไกลตามที่เราคาดใช่หรือเปล่าไหนดูหน่อยซิโอ้โหไม่ไกลว่ะใกล้เหมือนเดิมอย่างนี้ยากทุกด่านนะครับผมตั้งแต่213นี่ตึงจัดผมบอกเลยนะนึกว่าด่านจะกว้างไกลยังดีนะที่ตัวของเรานี่คือปั่นป่วนเยอะนะครับผมศัตรูก็เลยโดนสตันกันแบบเต็มเราเลยมีโอกาสได้สร้างกลุ่มนั่นเองนะครับและยังไงดีโอเคผักรัวๆอยู่ครับผมแล้วก็บอสมาใช้เลยผมเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามฝั่งข้ามมีแค่2ตัวเรามาเป็น10นะผมสำหรับบอสนะเคลี้ยงเพชรกันรัวๆแบบนี้น่าจะได้เลยหรือเปล่าโอ้โหบอสผลักไปหลังป้อมแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหของจริงจัดแล้วก็ไม่ได้เดินออกมาสู้ด้วยนะเพราะว่าสตันจากเห็ดพิษนั่นเองครับผมแล้วยังไงดีจังหวะนี้เลือดป้อมลดหรือเปล่าเนี่ยมันบังมิดเลยเหมือนจะลดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับและเรียบร้อยครับผมป้อมแตกบอสยังไม่ตายเลยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นเทคนิคให้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ผ่านด่านประยุกต์กับ ID ของตัวเองได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมอุตส่าห์เลือกแต่เรนเจอร์ที่แบบว่ามือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นไม่นานนี้เนี่ยก็น่าจะพอมีเรนเจอร์พวกนี้อยู่ใน ID นั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดดิ่งแจ้งเตือนกำลังใจช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย